นตกแรงมากครับ2-3 วันมานี้จนน้ำล้นฝายล้นอะไรหมดแล้วดูเซียนแหกันนะครับบรรยากาศครับเราดูกันครับเซียนแหเซียนแหหาปลานะครับ น่ะเราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสมาดูนะครับมันก็เป็นวิถีฝนมาก็ต้องมีปลาเคยเห็นกันไหมครับนี่ปลารากกล้วย นี่ปลารากกล้วยอยู่แถวนี้เขาเอิ้นปลาหักกล้วยเด้อครับเด้อจัดทำคลิปเฉพาะกรีดโอ้ทอดนี่สุดยอดเลยนะครับนี่ปลาหักกล้วยมันนี่คือจังพวกปลาลดปลาหลาดนี่นะครับผมจะว่าสายพันธุ์มันแถวนี้เขาเอิ้นปลารากกล้วยว่าหัวแถวอื่นเอิ้นปลาอย่างเด้อเถือกอยู่บ่มีไหมครับนี่ปลารากกล้วยตัวสดๆเป็นๆเลยนะครับไม่รู้ว่าท้องที่อื่นนะครับเรียกปลาอะไรนะแต่ว่าแถวนี้เรียกปลารากกล้วยตัวมันจะคล้ายๆพวกปลาหลดปลาหลาดนะครับแต่รสชาตินี่สุดยอดเดี๋ยวเราจะมาดูอีกที่หนึ่งนะครับที่เขาได้กันเมื่อคืน โอ้ยอะไรกระชัง โอ้ยสั่นๆจังหน่อยเด้อครับป้องก็ได้โอ้ปลากระแยงกระไรถึกรอบบ่นี่ปลากระแยงโอ้ตายมันหลุดซะมีรถผ่านนะครับยังผ่านได้ครับน้ำก็ค่อยๆไปครับรถเล็กไม่ควรผ่านอันนี้คือจอนกุ้งจอนปลากันนะครับบรรยากาศเดี๋ยวสายๆจะยิ่งเยอะกว่านี้ครับเจียนแหเดี๋ยวเราติดตามกันไปเรื่อยๆไทยเอาผลงานเขาไทยเอาผลงานเขาได้นี่โอ้ถึงหอดปลาบูด้วยครับเด้อปลาบูปลาขาวปลาหักกล้วย
เริ่มทยอยมาแล้วครับคนทางคนมุมผมเด้อไปเลยคนเริ่มมากันแล้วเทียนแหครับเทียนแหประหลาดประหลาดปลาหักกล้วยปรากฏนะสารพัดป่าปลากระแยงก็มีแต่โตงามปลาขาวอีไทยกับนี่ตัวไอ้ไข่